ก็สวัสดีครับอยู่กับช่ององค์ตาจะก็ในคลิปนี้ครับผมจะมาจัดเทียร์ลิสต์ตัวละครในคาเมนไรเดอร์กาบูแต่ว่าคลิปเนี่ยอาจจะสั้นหรือยาวผมก็ไม่รู้นะหรือถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มดูเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับไปเราไปจัดเทียร์ลิสต์กันเลยนะครับตัวละครแรกครับโชมะหรือกาบูถ้าบทบาทอะทางเรื่องผมคิดว่าแบบสำหรับผมมันดูอดทนจากอดีตอะแต่ว่าแบบเจออะไรมาเยอะแหละผมประทับใจกับโชมะมากเลยผมว่าแบบเท่นะแล้วก็หล่ออีกด้วยอ่ะถ้าเป็นไรเดอร์อ่ะเก่งแน่นอนอ่ะดูมีบทบาทดีด้วยแล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับทุกๆคนอีกด้วยนะถึงคิดว่าแบบจะโลกสวยบ้างแต่ว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่หรอกคือผ่านอะไรมาเยอะแหละแล้วก็แบบทำให้แบบปกป้องผู้คนอะไรแบบนี้ไงส่วนตัวผมว่าผมชอบมากนะเอาไว้เอสแล้วกันตัวละครต่อไปฮันโตะเหรอฮันโตะหรือวาเลนส่วนตัวผมว่างี่เง่าไปหน่อยนะถ้าแรกๆอ่ะแต่ว่าโดยรวมผมชอบมากนะเจออะไรมาเยอะไงแล้วยิ่งคู่กับโชมะยิ่งชอบไปอีกอ่ะถ้าแบบเข้าใจกันสื่อสารกันได้ดีอ่ะแล้วก็มีประวัติที่มาที่ไปแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับโชมะอีกด้วยถ้าเป็นไรเดอร์อ่ะผมว่าโอเคนะเก่งใช้ได้แต่แพ้แค่แบบแพ้พวกระดับสูงพวกบดก้าพวกพี่แรงโก้อะไรแบบนี้ไงส่วนตัวยังไงก็ต้องเอสละกันส่วนตัวผมชอบดีนะคู่แล้วเป็นคู่เกย์ด้วยนะตัวละครต่อไปซาจิกะส่วนตัวผมชอบนะน่ารักดีนะอบอุ่นสบายใจแล้วก็ทำให้แบบชีวิตโชมะนี่ดีขึ้นไปเลยนะส่วนตัวผมให้เอละกันชอบดีนะตัวละครต่อไปลาเคียส่วนตัวผมชอบมากตั้งแต่คือมีเข้าใจนะประวัติที่มาที่ไปแบบน้องชายตัวเองอ่ะโดนกอต้าฆ่าไงคือเจออะไรมาเยอะแต่ว่าแค่โชมะเนี่ยทำให้ลาเคียเนี่ยเข้าใจแล้วก็ดีขึ้นเลยนะถึงแม้จะกัดกันกับฮันโตะเฉยๆนะส่วนตัวผมมองว่าเก่งถ้าเป็นร่างไรเดอร์เก่งแน่นอนนะแต่แพ้แค่บดก้าพี่แรงโก้ส่วนตัวผมมองว่าโอเคดีเก่งแต่ยังไงผมก็ชอบมากอยู่ดีอะเอาไว้ X ละกันตัวละครต่อไปคัตโตะใช่ไหม ผมไม่รู้ชื่อเอาง่ายๆผมเรียกว่าพี่คัตโตะแล้วกันถ้าเป็นพี่คัตโตะเหรอผมมองว่าแรกๆผมมองว่าสนิทกับฮันโตะนะแล้วก็สนิทกับลาเคียด้วยแต่ว่าไปไวไปหน่อยอะถ้าแบบช่วงกลางเรื่องอะส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ถึงขั้นดีอะแต่ก็สนิทกับนีเยฟอะก็โอเคถ้าแบบในด้านวิทยาศาสตร์อะส่วนตัวผมให้บีละกันโดยรวมอะตัวละครต่อไปโชมะเวอร์ชั่นกาบุสีดำส่วนตัวผมมองว่าจะแบบเหมือนอันนี้พ่อใช่ไหมอันนี้ลูกชายจริงๆคนที่สร้างอ่ะก็พี่คัตโตะเนี่ยแหละแต่ว่าเก่งไหมเก่งถ้าแบบเปิดตัวตั้งแต่กลางเรื่องมั้งกลางเรื่องเป็นต้นไปอ่ะหรือเปิดตัวไอตัวร่างไอศครีมอ่ะของโชมะคือไม่ค่อยโผล่มาเลยอ่ะแล้วก็ลาเคียทำลายอีกด้วยนะโดยรวมผมมองว่าถ้า A ไหมผมว่าดีแล้วกันตัวละครต่อไปลุงเดนเต้ส่วนตัวผมมองว่าอบอุ่นดีนะแค่แบบอยู่กับลุงเดนเต้อะติดอยู่อย่างเดียวเนี่ยพี่กอตต้าเนี่ยแหละส่วนตัวผมมองว่าเดนเต้เนี่ยโอเคถ้าแบบในด้านความรู้ความฉลาดที่สร้างให้กับโชมะอีกด้วยแล้วก็สร้างให้ลาเคียอีกด้วยนะสำหรับผมคิดว่าให้เอแล้วกันโดยรวมอะตัวละครต่อไปพ่อของโชมะแล้วก็เนี่ยตัวแก๊งเนี่ยส่วนตัวผมมันก็ไม่ได้โผล่มาบ่อยขนาดนั้นอะแต่ก็แบบมีประวัติที่มาที่ไปแต่พี่แรงโก้นี่สู้ไม่ได้แน่นอนอะแต่ก็แบบมาตายตรงแบบโดนยาพิษอะไรแบบเนี้ยโดยรวมถ้านับทั้งเรื่องเหรอส่วนตัวผมมองว่าก็ประวัติที่มาที่ไปก็โอเคนะให้บีแล้วกันตัวละครต่อไปพี่แรงโก้อะส่วนตัวผมชอบมากตั้งแต่โผล่มาแล้วก็เปิดตัวแบบตบโชมะแบบสะใจเลยอะแล้วก็แบบช่วงประมาณกลางเรื่องมั้งกลางเรื่องอะไม่ค่อยโผล่มาเลยอะจนมาเจอกับโชมะในร่าง2โหมดอะแรกๆอะสู้ไม่ได้แต่ก็มาเป็นลาดบอสแต่ตอนโชมะปล่อยท่าไม่ตายนี่ตายง่ายไปหน่อยอะโดยรวมสำหรับผมคิดว่าให้เอสละกันส่วนตัวผมชอบไงและยิ่งมีมีมอะไรนะอีกด้วยนะนานี้อะตัวละครต่อไปพี่กอตต้าเหรอบทบาทประวัติที่มาที่ไปก็ดีนะแล้วก็ไปฆ่าน้องชายของลาเคียแต่ก็เก่งไหมเก่งแน่นอนอะถ้าเป็นร่างปีศาจอะจนสุดท้ายก็แพ้แค่ลาเคียร่างใหม่แค่นี้แหละโดยรวมสำหรับผมให้Aแล้วกันส่วนตัวไม่ได้ S ขนาดนั้นอะไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นอะเอาไว้ชอบแล้วกัน
ตัวละครต่อไปนีเอฟส่วนตัวถ้าความเก่งมันก็ไม่ค่อยมาสู้ขนาดนั้นอะไปทางแบบแอบดูพวกโชมะอะไรสู้อะไร แล้วก็เอามาวิเคราะห์กันอะแล้วยิ่งคู่กับพี่โตนะผมว่าสายความรู้ฉลาดวิทยาศาสตร์อะไรอย่างงี้ไงก็คล้ายๆกับพี่เดนเต้อะโดยส่วนตัวผมชอบนะหล่อดีอะแต่ว่าบทบาทนี้คือมันโดนแค่บทก้าเหลี่ยมไงแค่นั้นแหละถ้าโดยรวมส่วนตัวผมให้ละกันส่วนตัวผมมองว่าหล่อดีนะ ตัวละครต่อไปชีต้าผมว่าน่ารักดีนะแต่ประมาณกลางหรือท้ายเรื่องนี้ไม่ค่อยโผล่มาเลยอะนอกจากที่จิ๊บใช้ร่างอันนี้ไงจิ๊บใช้ร่างชีต้าโดยรวมผมมองว่า B อะเอาให้ B แล้วกันไม่ได้ C ขนาดนั้นอะ C หรือ D อะตัวละครต่อไปจิ๊บส่วนตัวผมว่ามันก็ไปไกลแล้วนะแรกๆอะอยู่กับชีต้าแล้วชีต้าตายไปก็อยู่กับดิเซลอะส่วนตัวผมมองว่าคือขนาดเป็นไรเดอร์แล้วนะยังสู้โชมะไม่ได้เลยอะยังสู้โชมะสู้ฮันโตะไม่ได้เลยแต่ก็ตามนั้นอะส่วนตัวผมให้บีแล้วกันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะแต่ก็บทไปไกลจริงๆนะผมยอมรับตัวละครต่อไปลิเซลส่วนตัวผมมองว่าน่ารักดีนะ ถ้าความเก่งแค่ไม่ได้โผล่มาบ่อยขนาดนั้นอะแต่แค่แบบตอนเปิดตัวตอนที่อยู่กับลาเคียโชมะกับลาเคียคือเห็นความกลัวของลิเซลแล้วสรุปไม่ได้กลัวขนาดนั้นเลยว่ะ คือแค่โดนฮันโตะเฉยๆอะส่วนตัวผมว่าให้บีแล้วกันตัวละครต่อไปบอสก้าส่วนตัวผมชอบมากนะถ้าตัวละครไหนที่ควรเป็นลาสบอสมากที่สุดผมให้บอสก้าจริงๆเลยมันควรเป็นลาสบอสมากๆเลยคือดูสเกลพลังพี่แกนี่แบบทำให้โชมะนี่กลัวไปเลยอะโชมะฮันโตะลาเคียนี่กลัวไปเลยอะสู้ไม่ได้เลยอะแต่ก็มาแพ้แบบโชมะไอ้ร่างสีแดงๆแค่เนี้ยแล้วก็แบบมีบทแล้วก็มีแบบแผนแบบเหลี่ยมสวนกับของ DF อีกด้วยนะส่วนตัวผมให้ยังไงก็ต้อง S แน่นอนอ่ะมันควรเป็น last boss มากกว่าพี่แรงโก้อ่ะแต่ก็พี่แรงโก้ก็เป็นได้นะแต่ส่วนตัวผมอยากให้บอสกาเป็น last boss มากกว่าตัวละครต่อไปที่เป็นน้องชายของลาเคียเหรอให้ซีแล้วกันไม่ได้มาบ่อยขนาดนั้นอ่ะแต่ก็ห่วงใยรักพี่ชายดีนะตัวละครต่อไปเด็กที่มาอยู่ในช่วงตอนแรกใช่ป่ะแล้วมาโผล่หลังๆในตอนที่40กว่าที่อยู่กับโชมะอะโอเคดีนะอบอุ่นดีอะเอาไว้ซีแล้วกันตัวละครต่อไปที่เป็นครูหรืออาจารย์ของฮันโตะส่วนตัวผมมองว่าอบอุ่นดีนะเอาไว้บีแล้วกันเพราะว่าเห็นฮันโตะเนี่ยสนิทกันรักกันขนาดนี้นะตั้งแต่การนิวมากลายเป็นอันนี้ไงแล้วมาหักของอาจารย์นี่โอ้โหทำให้ฮันโตะนี่โกรธมากเลยตัวละครต่อไปแม่ของโชมะผมว่าน่ารักดีนะ ถ้าแม่โชมะแต่ว่าบทนี่แบบไปไวไปหน่อยไงผมให้ซีแล้วกันซีก็คือแบบไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะแต่ก็แบบโอเคเลยนะตัวละครต่อไปที่เป็นพี่ชายของแม่โชมะเหรอทำไมผมมองเป็นชินจินะผมมองคล้ายๆกันจริงๆนะสำหรับผมว่าโอเคนะแค่อยู่กับโชมะแบบอุดหนุนร้านของพี่ชายของแม่โชมะอุ่นดีนะเอาไว้บีแล้วกันอีก3ตัวละครสุดท้ายผมไม่รู้อะเอาไว้ไม่รู้แล้วกันจัดเปลี่ยนทีลิสเป็นไม่รู้เพราะว่ามันอยู่ในเดอะมูฟวี่อะก็มีแค่เนี้ยจริงๆก็ทั้งเรื่องอะที่ผมดูมาเนี่ยไม่มีอะไรไม่ดีเลยนะไม่มีใครแบบแสดงห่วยแตกไม่มีแสดงไม่ดีอะไรน่ารำคาญงี่เง่าอะไรขนาดนั้นนะโดยรวมทั้งเรื่องอะสำหรับผมอะคิดว่าแสดงดีทุกคนเลยนะผมพูดจริงอะก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับจัดเทียร์ลิสต์ตัวละครในคาเมนไรเดอร์กาบุถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับก็มีแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ